Dear Venerable Abbot of Mettā Forest Monastery, Ajaan Geoffrey Ṭhānissaro, Phra Vitandicha, honorable monks, ladies and gentlemen, welcome to the annual Songkran or Thai New Year celebration of Mettā Forest Monastery. Our monastery is situated in Valley Center, San Diego County, California. Kun Chainati Thanakun Rangsan and myself, Yanin Sanachai, will be announcers for today's event. กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสวัดเมตตาวนารามท่านอาจารย์เจฟฟรีย์ ธนิสโรหรือพระภาวนาวิธานปรีชาคณะอริยสงฆ์และท่านสาธุชนที่ให้เกียรติมาร่วมชมการถ่ายทอดสดพิธีสงกรานต์ของวัดเมตตาวนารามประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ วัลเลย์เซ็นเตอร์ ซานดิเอโก แคลิฟอร์เนียคุณยานินเสนาชัยและผมชัยนาทิตณคุณรังสรรค์ขอทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศในวันนี้ครับ The term Songkran comes from Sanskrit and means a move or change. In this case, the move of the sun into the constellation Aries. คำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าเคลื่อนหรือย้ายในกรณีนี้สงกรานต์ก็คือการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษครับ Songkran is a time of reflection on the past and a time of renewal, an opportunity for people to make resolutions to refrain from unskillful behavior and to cultivate skillful behavior in the year ahead. This is the opportunity to set our goals and make the choice to meditate and practice to bring the best quality of our lives forward. สงกรานต์เป็นเวลาที่เราสาธุชนจะระลึกถึงการกระทำที่ผ่านมารวมกันตั้งใจใหม่กำหนดจิตใจละความชั่วปรับปรุงตนเองเพื่อนำมาซึ่งความสุขทางใจทำสมาธิและปฏิบัติธรรมตามหลักของพระพุทธศาสนาเพื่อชีวิตที่ดีในวันข้างหน้าครับ The usual activities for the Thai New Year
are the water pouring ceremony and the dedication of the merit to the deceased. Because of the COVID pandemic, for the safety of the monks and everyone, we are limiting the water pouring of the monks only to the resident lay people, and only the steward committee of the monastery are allowed to attend in person. กิจกรรมสำคัญในวันขึ้นปีใหม่หรือวันสงกรานต์ก็คือการส่งน้ำพระและการทำพิธีบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องจากการระบาดของโรคโควิดเพื่อความปลอดภัยของพระสงฆ์และสาธุชนทุกท่านทางเราขอสงวนการเข้าร่วมงานสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ภายในวัดเท่านั้นครับ Our main ceremony this year will emphasize the tradition that has been formed since ancient times during Songkran. That is the dedication of merit to the deceased. ในปีนี้งานสงกรานต์ของทางวัดเมตตาวนารามจะเน้นประเพณีที่ทำมาแต่ครั้งโบราณกาลนั่นก็คือการทำบังสุกุลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว Donations for this event will go toward the construction of the new ordination meditation hall. Wat Mettā has been established for 30 years but doesn't have an ordination hall. This is a good opportunity for you to contribute to the construction of the hall, which is estimated to cost about $2 million. Anumotana to all that have donated. สำหรับปัจจัยเงินบริจาคในงานสงกรานต์ครั้งนี้นะครับจะนำไปสมทบทุนเพื่อสร้างอุโบสถหลังใหม่แม้ว่าวัดเมตตาจะถูกสร้างขึ้นมานานกว่า30 ปีแล้วทางวัดณปัจจุบันก็ยังไม่มีพระอุโบสถณขณะนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีของท่านสาธุชนทุกท่านที่จะได้ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างพระอุโบสถซึ่งประมาณค่าก่อสร้างรวมทั้งสิ้นเป็นมูลค่า$2 ล้านดอลลาร์สหรัฐทางวัดเมตตาวนารามขอร่วมอนุโมทนากับทุกท่านที่ร่วมบริจาคในวันนี้ครับ You can participate in this event by sending chats to the live YouTube broadcast. We have temple representatives on standby to answer all of your questions regarding the monastery or the donations. You can also request the Dhamma books via chat messages. ท่านผู้มีเกียรติสามารถร่วมในงานนี้ได้โดยการส่งแชททาง YouTube Live ครับเรามีตัวแทนของวัดที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับการบริจาคหรือเกี่ยวกับวัดเมตตาวนารามและท่านสามารถที่จะขอรับหนังสือธรรมะของวัดได้โดยการส่งข้อความมาทางแชทครับ Donation information can be found on the description of this event on the YouTube channel. ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการบริจาคท่านสามารถดูได้จากข้อความเกี่ยวกับงานสงกรานต์ที่ด้านล่างของ YouTube Channel นี้ครับ The schedule of the event for today is as follows. At 12:15, the monks will arrive to the sala. The Master of Ceremonies, Kun Therapat Krutarongsit, will lead us in the ceremony today. Then there will be asking and receiving of the 5 precepts, presentation of forest cloth and accessories. You can repeat the verse after Kun Therapat. Then Ajaan will give a Dhamma talk for 25 minutes. สำหรับกำหนดการพิธีสงกรานต์ในวันนี้มีดังต่อไปนี้ครับในเวลา 12:15 นาทีหลังจากที่พระสงฆ์นั่งที่อาสนะเรียบร้อยแล้วมัคคณายกคุณธีรพัฒน์พุทธรังสิตจะกล่าวคำนำบูชานมัสการพระรัตนตรัยกล่าวนำอาราธนาศีลเจ้าอาวาสท่านเจฟฟรีย์ Ṭhānissaro ให้ศีลจากนั้นมัคคณายกจะกล่าวคำถวายผ้าป่าผู้ร่วมพิธีจะกล่าวตามเสร็จแล้วท่านอาจารย์เจฟฟรีย์จะแสดงพระธรรมเทศนาเป็นเวลาประมาณ25 นาทีครับ Then there will be the merit dedication for the deceased ceremony. Ajaan Geoffrey will burn paper inscribed with the names of deceased friends and relatives that you sent to us. Then the monks will chant Bang Sukun. During this time, if you wish to pour water of dedication, you should prepare to have some water and a bowl that you will pour into. Otherwise, you can meditate to dedicate the merit. หลังจากนั้นจะเป็นพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วท่านอาจารย์จะเผากระดาษที่มีชื่อของผู้ล่วงลับที่ท่านสาธุชนส่งมาที่วัดแล้วพระสงฆ์จะสวดบังสุกุลในระหว่างนี้หากท่านมีความประสงค์ที่จะกรวดน้ำสามารถเตรียมน้ำและถ้วยเพื่อกรวดน้ำไว้ล่วงหน้าได้ครับหรือจะเพียงแค่นั่งสมาธิเพื่ออุทิศส่วนกุศลก็
ก็ได้เช่นกันครับ Lastly, there will be the water pouring ceremony. Only the resident lay people will pour water on the Buddha statue. Finally, the monks will chant blessings. ในช่วงสุดท้ายจะเป็นการส่งน้ำพระพุทธรูปเสร็จแล้วพระสงฆ์จะสวดให้พรอันเป็นการจบพิธีสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2565 ครับ So let the ceremony begin. ลำดับต่อไปขอเชิญท่านสาธุชนติดตามชมงานสงกรานต์ของวัดเมตตาวนารามได้ในบัดนี้ครับ
ready ทุกท่านพร้อมนะครับขอเชิญกรุณาปิดโทรศัพท์มือถือก่อนครับคลิปนั้นเราไม่จบก่อนspace เป็นรูปขอเชิญก็อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะบุญลังภะคะวันตังสัพพิมาเตสวากขาโตภะคะวะตาธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ Praise to the monks เกียรติหน้าของพระสงฆ์ครับกราบมีเดียว request taking the quiet please ขอเชิญอาราธนาสิ่งของท่านครับมายังวันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะดุติยัมปิมายังวันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมายังวันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอามะคันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินาดานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาระเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุปรานิระยะมัจจปมาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบรมมาจโรกาธิปติอันปติอันชริอันติสังอัญญาจะทัพนันติสังสัตตะราชาขจาติกาเสเสตุอนุกรรมติมาวัฏฏะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ Exit meditate. Today we're celebrating Songkran. It's the Thai New Year. Actually, it's an Indian New Year that the Thais borrowed. The Thais are wise. They start the New Year 4 times in the year. January 1st, Chinese New Year, the traditional Thai New Year, which was during the last new moon, and now Songkran, which is the Indian New Year. Gives you a chance to get the New Year started right. If you miss it the first time around, you start again on the second, the third. This is the 4th time. This is the last chance to get it right. Each New Year is an opportunity to look back on the past year, see what life was like, see what we did. That's the important thing, is what we did. Where we did it right. If we did it right, we make sure that we want to continue in that way. If we made mistakes, we want to see what we can do to correct those mistakes. Because that's where our real enemy lies, is in our lapses of mindfulness and our lapses of discernment. Several people have noted that the Buddha image that we have this year that we're going to be blessing is called the destruction of enemies image. And people wondering what enemies we have in mind. But the real enemies are inside. The enemies outside are nothing compared to the ones inside. The ones outside can harm your body, they can harm your material possessions. But it's the internal enemies that can harm your mind. And the harm that's done to the mind, the heart, that can last for a long time. So you want to make sure that you destroy those enemies. And you start out by looking at your behavior. You want to make sure that these enemies don't, at the very least, if they're there inside, they don't go out and they bother the neighbors and go running around causing trouble. The Buddha said there are 4 ways in which we learn how to live together peacefully in a way that's conducive to happiness for everybody all around. And as we do, we gain training in getting some control over our internal enemies. The 4 qualities are these. It starts out with giving. And then there are kind words, genuine help, and appropriate treatment of other people. Consistent and appropriate treatment of other people. Giving, of course, starts with giving of material things. Because when you give a gift, it erases a barrier. It's when we have a price on things that we create a barrier between ourselves. But when you give a gift, that erases that barrier. And you realize that your own mind becomes a broader mind, a more spacious mind as a result. And of course, the people around you are happy to receive gifts from you. This can be a gift of material things, but also can be a gift of your time, gift of your energy, gift of your knowledge, a gift of your forgiveness. When you can give in these ways,
life together becomes a much more conducive and much happier life. Second, kind words. In other words, even when you have critical things to say, you learn how to say them in a kind way. You look at the person's situation, try to find a way that shows at the very least you have some respect for the person. You don't despise the person. One of the worst things for human relationships is contempt. And contempt is so easy, especially now with the social media. You can say something nasty and push a button and not think about it. But that reverberates around in the online universe. It just creates more and more divisiveness. So to avoid contempt, you want to make sure that if you're going to say something critical, you look in a way, do it in a way that shows that you still have respect for that person. After all, you feel it's worthwhile to help that person correct his or her ways. As Buddha said, when we can correct our own ways, that's how we gain knowledge in the Dhamma. To committing ourselves to trying to do things rightly and then reflecting on it. And if in their reflection they don't see something, but you see it, it is your opportunity as a gift. Now make sure that it is meant as a gift and not just as a put down. That way you can really be helpful. And that kind of criticism can actually help make things better. Help make society a more social place to live, sociable place to live. As for genuine help, you don't do things just to do it for show. You try to think about, what does this person really need? What would this person really appreciate receiving help? And sometimes you want to do it in ways that that person might not expect, to show that you really are giving some thought. And that kind of help really goes to the heart. If it's just help for show, then it washes off very quickly. But when you really help somebody with their genuine needs, okay, it goes deep into the heart and stays there like a dye that moves into the cloth and just stays in the cloth. And then there's finally appropriate and consistent treatment of other people. You treat people appropriately according to their station. You treat the parents in the way the parents should be treated. You treat your children the way your children should be treated. In other words, you're fair in your treatment of other people, and you're consistent. The things that you say to someone's face are the same things you say behind that person's back. You don't gossip about them. And this way, the words that you said behind their back finally get to their ears. They don't harm people's ears when they hear that. So you act in these ways, being generous, being kind in your words, giving genuine help, and also treating people appropriately. Okay, this is what creates unity in the group, harmony in the group. It also works on your own defilements. As the Buddha said, when you help other people, you're helping yourself. And you pointed out 4 qualities that you develop. First, of course, is goodwill. You show that you really do wish for other people to be happy. And you realize you have to make that a permanent part of your mind. Goodwill is something that we normally feel for some people, but not for other people. That's human goodwill. But the Buddha is saying you should lift your goodwill to be the level of a Brahma's goodwill. In other words, it's universal all around. When it's all around like that, then you can start to trust yourself in your actions with other people, in your interactions with other people. Because if there are gaps in your goodwill, there's going to be gaps in your skillful actions. So we want to make sure it's all around. You make this a constant practice. The second quality you develop is empathy. You get a sense of how other people are feeling. And that becomes one of your own virtues then. You get more and more sensitive to their feelings. You get more sensitive to your own feelings. This is going to be an important part of the meditation. Being really sensitive to what's going on in the mind, not just brushing off your feelings as being irrelevant. But at the same time, when you're dealing with other people, you have to develop patience and you have to develop equanimity. The Ajaans in Thailand noticed that among Westerners, these were the 2 weak points. We're very impatient and we don't have much equanimity.
But if you're going to have peace in the world, there'll have to be a lot of things that you are willing to forgive. You have to be patient with other people about it. We have to learn how to see patience not as a weakness, but as a strength. The same with equanimity. Equanimity is the ability, the Buddha said, to make your mind like earth. Disgusting things happen, pleasant things happen, but the earth is not disgusted by the disgusting things or pleased by the pleasing things. It knows them. At least your mind, like earth, knows them. The contact is made, but there's no reaction. Now, this doesn't mean that you never react at all, but you want to make sure that your first response to something is not just to give in to your emotions, but you look at the situation for what it really is. And then you organize a response. In other words, you're responsive rather than reactive. This is what makes us human. We can organize our responses. Material things react. You hit a billiard ball and it goes in a certain direction. That's its reaction. But with the response, you can organize your response as to what you think is the wisest and most useful way to respond to the situation. That requires that you look at the situation first to see what's really going on. So equanimity is an important part of being proactive in a skillful way. We all too often think of equanimity as indifference, not caring about anything. But the Buddhist type of equanimity is equanimity when you want to do something well. And you keep on wanting to do it well. So you have to have that observer in mind that can admit mistakes when mistakes have been made. You can see what's right and admit that it's right. And then make whatever adjustments need to be made. As for patience, again, the Buddha says, make your mind like earth. Combine this with your goodwill. So that even though other people may mistreat you, that you don't let that affect your goodwill. The image the Buddha gives is of someone trying to dig in the earth and spit on the earth and urinate on the earth and saying, be without earth, be without earth. And he says, as he said, that person is never going to succeed because the earth is so much faster than that person's efforts could ever be. So in the same way, you want to make your patience vast, your goodwill vast. Because otherwise, if your goodwill depends on other people's behavior, it's not dependable at all. And so see it as a strength. It's not a weakness when you're patient. You can put up with a lot of things. That means that you can outlast your enemies. Because that's the important part of all this, is you develop these qualities inside. Then you can start dealing with your enemies inside as well. If you have goodwill for your genuine happiness, you begin to realize greed, aversion, and delusion are not your friends. As the Buddha said, we go around with craving as our companion. But it's misled us so many times. It's about time that we begin to realize we have a false friend. Learn to look at your goodwill, look at your equanimity, your patience, your empathy. These are your real friends inside. Your greed, that's not much of a friend. Your anger is certainly not a friend. Look at all the destruction that anger can do. The reason we don't see this, of course, is because of our delusion. So we have to work on our delusion as well. These are the real enemies inside. You might make up your mind, okay, you want to weaken these enemies as much as you can in the course of the year. As for enemies outside, they're going to do their thing. But that's their karma. Your karma is what you do, say, and think. And anything inside that would make you do, say, or think something that would cause suffering, that's not a friend, that's a traitor. And as long as you realize this, and then you've got yourself on the right side. And you can make up your mind as you go through the year. This is the year that you're finally going to take a stand against these false friends. Learn to cultivate your good friends. The ones that are unassuming. Patience is a very unassuming friend, but it's really reliable when you have it on your side. So remember that the things that people outside do to you, they can, at worst, they can kill you. The things that you do to yourself inside can go beyond your own death. So you want to make sure that you side with your genuine friends inside. And do your best to overcome the enemies inside. And that's a year well spent. However much you're able to do that is a well spent year.
You may say, well, how can I get rid of all my greed, aversion, and delusion? Well, do your best. Just because the job is large doesn't mean you can't tackle it. Learn how to make it a smaller job. Focus on each moment of the mind as you breathe in, as you breathe out. Say, I don't know about the future, but I do know I'm not going to let these things take over my mind right now. And 5 minutes later, they come back and say, well, I don't know about the future, but I do know about right now, right now. And as you keep control over right now like this, at the very least, you can keep them at bay. And that's an accomplishment right there. วันนี้เราสมมติว่าเราจะฉลองสงกรานต์เป็นปีใหม่ของไทยแท้ที่จริงมันปีใหม่ของแขกแต่ไทยเราก็ชอบยุมปีใหม่ของคนอื่นมาใช้ปีใหม่สากลเราก็ใช้ตรุษจีนก็เราก็ใช้ตรุษไทยชักจะลืมกันหมดแล้วไปถามใครต่อใครมีหลายคนไม่รู้จักว่าตรุษไทยมีเป็นวันเดือนดับก่อนวันสงกรานต์กันตรุษไทยแล้วก็มีวันสงกรานต์ที่เอามาจากแขกเป็นโอกาสของเราที่จะขึ้นปีใหม่ปีละ4 ครั้งทีนี้ปีสากลก็ผ่านแล้วตรุษจีนก็ผ่านแล้วตรุษไทยก็ผ่านแล้วนี่เที่ยวสุดท้ายคราวนี้ก็ต้องขึ้นให้ดีการขึ้นปีใหม่ขึ้นยังไงก็เริ่มแรกก็ย้อนดูปีที่ผ่านมาทบทวนการกระทำของเราในปีที่ผ่านมานั้นมีอะไรบ้างดีชั่วยังไงเพชรถูกยังไงเป็นยังไงบ้างเราก็คำนวณให้มันตรงไปตรงมาอย่าไปเข้าข้างตัวเองถ้าเข้าข้างตัวเองก็ไม่มีโอกาสที่จะได้แก้ไขได้สิ่งที่ควรจะแก้ไขคือการที่จะรู้ธรรมะท่านบอกว่ามี2 อย่างคือหนึ่งฝักใฝ่ในการทำและ2มาพิจารณาการกระทำของเราพ้นออกมาเป็นยังไงบ้างอันไหนที่ควรจะแก้ไขแล้วก็ยินดีแก้ไขนี่เราจะได้เจริญในธรรมปีนี้เราเอาพระภัยรีเพนาถขึ้นมาเป็นพระที่เราจะส่งน้ำกันมีคนมาถามกันว่าเอาภัยรีหมายถึงใครก็ไม่ได้หมายถึงภัยรีภายนอกภัยรีภายนอกท่านบอกว่าไม่สำคัญที่สำคัญที่สุดก็ภัยรีภายในคือศัตรูภายในของเรามีความโลภความโกรธความหลง3 ตัวนี่ครับพาเนี่ยไปเชื่อพายได้หลายอย่างส่วนศัตรูภายนอกนั่นก็ทำลายเราได้แค่ถึงตายเลยตายเขาก็ทำไม่ได้แต่ภายในเนี่ยมันเลยตายไปได้เพราะฉะนั้นต้องเข้มงวดกวดขันในเรื่องศัตรู3 ตัวเนี่ยทำไมครับมันจะออกไปแผ่นพ่านรบกวนชาวบ้านด้วยเราเองก็ทุกข์ด้วยปฏิแก้ไขก็เริ่มแรกขังไว้ในบ้านส่วนอาการกิริยาภายนอกนั่นก็ให้มันเป็นไปเพื่อความสุขเพื่อความสามัคคีกันการที่จะสร้างสามัคคีนั้นท่านก็บอกว่ามี4 ข้อแรกคือทานข้อที่2ปิยวาจาข้อที่3การให้ประโยชน์จริงๆกับผู้อื่นข้อที่4การปฏิบัติสม่ำเสมอด้วยฐานะของเขาด้วยเสมอด้วยการกระทำของเราด้วยการให้ทานนั้นก็มีหลายอย่างการให้วัตถุก็มีให้เวลาก็มีให้ความรู้ก็มีให้อภัยซึ่งกันและกันก็มีสนุกแต่เป็นสิ่งที่ถ้าเรายึดไว้ของนั้นก็จะเสียเช่นเรามีของวัตถุของที่เรายึดไว้มันยึดไม่ได้นานถ้าบอกว่าจะให้เป็นของเราจริงๆต้องให้คนอื่นซะกลายเป็นทานบารมีของเราถ้ามีความรู้แต่ไม่แจกให้คนอื่นด้วยมันก็เปล่าประโยชน์ยิ่งการให้อภัยเราไม่ยอมให้อภัยกับใครเลยจิตของเราก็จะเน่าเพราะฉะนั้นก่อนสิ่งเหล่านี้จะเสียไปที่จะเน่าไปแล้วก็ให้ไปกลายเป็นทานบารมีของเราใจของเราจะกว้างขวางขึ้นมาไม่ต้องไปรอผลชาติหน้าในปัจจุบันนี่แหละจิตใจที่ยินดีให้ทานเป็นใจที่เบิกบานใจที่กว้างขวางเป็นใจที่น่าอยู่น่าอาศัยเหมือนบ้าน
เราอาศัยไปในบ้านที่แคบๆมันก็ไม่ได้อยู่เปิดให้มันกว้างออกไปเราก็อยู่ด้วยความสบายคนหนึ่งก็เห็นน้ำใจของเราด้วยก็ทำให้หมู่นั่นกลายเป็นหมู่ที่มีความสามัคคีจริงๆข้อที่สองเปียวาจาถ้าแปลตรงๆวาจาที่น่าเอ็นดูแต่นั้นไม่ได้หมายความว่าไม่มีการตีเตียนอะไรคนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องยอมเห็นความผิดพลาดของกันและกันถ้าไม่บอกกันต้องบอกว่าอยู่เหมือนอยู่สัตว์อยู่เป็นสัตว์เรามนุษย์เราก็เห็นความผิดพลาดของซึ่งกันและกันแล้วก็มีโอกาสที่จะบอกกันได้แต่ว่าต้องรู้จักวิธีบอกเขาจึงจะยินดีรับเราต้องแสดงความเคารพในเขาด้วยถ้าหากว่าเราให้คำแนะนำให้ด้วยความดูถูกใครที่ไหนก็จะยินดีรับเพราะฉะนั้นต้องดูกาลเทศะเลือกสรรคำพูดของเราถึงแม้ว่าคำตีเตียนนั้นอาจจะหนักด้วยความจำเป็นแต่ว่าเราให้ด้วยความเอ็นดูด้วยความเคารพก็เป็นการให้จริงๆก็เป็นไปเพื่อความสามัคคีเช่นกันข้อที่สามการให้ความช่วยเหลือจริงๆสิ่งที่เขาขาดจริงๆที่เขาต้องการจริงๆเรายินดีให้ไม่ใช่ให้เฉพาะเอาหน้าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ไปอยู่เมืองไทยทำบุญครบรอบของท่านพ่อเฟื่องพอดีปีนั้นเป็นปีที่เราจะเป็นคนที่จะเลือกเครื่องไทยธรรมเราเข้ามาในเมืองพาเด็กไปด้วยให้เขาซื้อของดีๆทั้งมีสบู่ดีๆมียาสีฟันดีๆคันนั่งก็แบบไปให้ทีก็เป็นหอเล็กๆแต่เป็นคุณภาพดีพอกลับไปถึงวัดพอคนจากกรุงเทพมาก็ถามว่าเครื่องไทยทำอยู่ที่ไหนแล้วก็ให้เขาดูโอ้ยเล็กเกินไปเขาว่าต้องใหญ่เขาก็เลยออกไปซื้อกระดาษชำระซื้อแฟบกล่องใหญ่ๆเพื่อจะให้ดูหน้าก็เอาหน้าซึ่งตามแบบของพระพุทธเจ้านั่นก็เขาไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเพื่อจะเอาหน้าให้ความช่วยเหลือเพื่อจะให้ช่วยเขาจริงๆเขาจึงจะทราบซึ้งส่วนข้อที่สี่การปฏิบัติต่อผู้อื่นแล้วก็ปฏิบัติให้สมควรแก่ฐานะของเขาพ่อแม่เราก็ปฏิบัติถูกต้องให้เป็นโดยความเป็นพ่อความเป็นแม่ครับของเราผู้มีพระคุณแล้วก็ปฏิบัติต่อเขาให้สมควรแต่ก็ปฏิบัติต่อหน้าอย่างไรรับหลังก็อย่างนั้นก็รับหลังมันไม่มีเบ็ดบังสักวันหนึ่งที่เราพูดรับหลังมันต้องถึงต่อหน้าเขาถ้าว่าเขาเห็นว่าทำที่เราพูดรับหลังเขาดีกว่าที่เราพูดต่อหน้าเขายินดีเขาเบิกบานทราบซึ้งมีวิธีที่จะผูกไมตรีจิตผูกสามัคคีขึ้นมาจะเป็นการอบรมจิตใจของเราด้วยเพราะท่านบอกว่าเราช่วยคนอื่นก็เป็นการช่วยเหลือตัวเราเองด้วยที่จะช่วยคนอื่นนั้นต้องอาศัยคุณธรรมภายในอีก4 ข้อคือหนึ่งเมตตาของเราก็ต้องให้มันทั่วถึงยกระดับเมตตาของเราให้มันยิ่งกว่าเมตตามนุษย์มันมีเลือกพรรคเลือกพวกส่วนเมตตาของพรหมไม่มีเลือกหน้าอะไรเมตตาใครๆเท่านั้นเราก็ยินดีในความสุขของเขายินดีที่จะเห็นเขารู้จักสร้างเหตุแห่งความสุขที่แท้จริงได้ต้องฝึกอบรมจิตใจของเรามีใครที่ไหนที่เราไม่ยินดีที่จะให้เขามีความสุขเพราะอะไรเราได้อะไรขึ้นมาแต่หมายความว่าเราก็หวังอะไรหวังให้เขาเข้าใจเหตุแห่งความสุขที่แท้จริงและยินดีปฏิบัติตามซึ่งข้อนี้เราก็นึกถึงใครถึงที่เป็นคนร้ายกาจที่สุดถ้าว่าเราหวังให้เขากลับใจได้ไม่ต้องหวังให้เขาถูกลงโทษก่อนนั่นแหละเมตตาข้อที่สองก็เอ็นดูเขาอะไรที่พอจะช่วยเหลือให้ความลำบากของเขาแล้วก็พอจะช่วยเขาได้ใจของเราก็กลายเป็นใจที่สูงขึ้นมาดีขึ้นมาอีก2 ข้อคือขันติกับอุเบกขา
ขันธ์ที่กระทนความอดทนก็อยู่ในหมู่มนุษย์ก็ย่อมมีเสียงกระทบกันบ้างการกระทำก็ต้องกระทบกันบ้างแต่รู้จักอดทนไว้ถ้ามาอดทนไม่ได้เดี๋ยวบอกว่าออกไปก็อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วถ้าไม่ว่าเขาจะล่วงเกินยังไงก็ต้องทนได้เป็นความอดทนนี่มันก็เป็นคุณธรรมที่เราจะได้ประโยชน์เวลาการปฏิบัติจิตใจให้มันสมยิ่งขึ้นไปส่วนอุเบกขาไม่ใช่ว่าวางเฉยเมยแล้วก็ไม่แคร์อะไรเลยอุเบกขาของท่านเราจะรู้เหตุการณ์เป็นยังไงแล้วก็วางเฉยไว้ก่อนอย่ารีบเข้าข้างคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้แต่เพราะว่าทำจิตใจของเราเหมือนแผ่นดินเราจะเทสิ่งที่สกปรกลงบนแผ่นดินไม่ขยับขยายเฉยได้สัมผัสยังไงก็เฉยได้ถึงจะดีวิเศษวิโสขนาดไหนมันก็เฉยได้แต่ว่าไม่ใช่เฉยตลอดอุเบกขาของท่านก็เพื่อจะดูเหตุการณ์เมื่อดูเหตุการณ์เสร็จแล้วว่าคุณจะทำยังไงแล้วก็จะการกระทำของเราวิธีแก้ไขของเราก็จะไม่ผิดพลาดแต่นึกถึงว่าขันติอุเบกขานี่ไม่ใช่ว่าความอ่อนแอของจิตมันความเข้มแข็งของจิตอย่างขันติของเราท่านบอกว่าทำใจของเราใหญ่เหมือนแผ่นดินส่วนคนที่จะมาทำลายความดีของเราที่จะพยายามทำลายเมตตาของเราก็เหมือนผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะเอาจอบเอาเสียมมาขุดตรงนั้นขุดตรงนี้ผลน้ำลายตรงนั้นตรงนี้เยี่ยวตรงนั้นตรงนี้ผู้ชายแผ่นดินบดจากความเป็นแผ่นดินมันก็แบนไปไม่ได้แผ่นดินมันใหญ่กว่าเราต้องทำใจของเราให้ใหญ่กว่านั้นให้มั่นคงแบบนั้นเข้มแข็งแบบนั้นหนักแน่นแบบนั้นนี่ถ้าว่ามีคุณธรรมแบบนี้ในจิตใจของเราเราจะพอมีโอกาสที่จะต่อสู้กับกิเลสภายในได้ศัตรูภายในของเราก็จะได้แพ้เรามีขันติมีอุเบกขาไม่หวั่นไหวไปตามอาการของเขาก็ส่วนมากเขาจะทำให้เราหวั่นไหวแล้วก็หวั่นไหวเสร็จแล้วก็อ่อนแอแพ้แล้วนั่นแหละกิเลสก็ได้ช่องแต่ถ้าหากว่าเราทำใจของเราเข้มแข็งเราสู้กับเขาได้ทีนี้ถ้าหากว่าเราคิดอย่างไรจะว่าใครที่ไหนจะให้หมดกับจากความโลภความโกรธความหลงได้นั่นต้องเป็นพระอรหันต์ถึงจะทำได้เราก็รู้สึกว่าอยู่ห่างไกลอย่าไปคิดอย่างนั้นงานใหญ่ท่านบอกว่างานใหญ่ที่จะสำเร็จได้ก็ต้องรู้จักการแบ่งเป็นเช่นเล็กไว้ก่อนทำทีละชิ้นผลจะได้งานนั่นก็ต้องสำเร็จได้จนได้เราเอาปัจจุบันนี่แหละเป็นสำคัญความโลภมาบอกว่าไม่รู้ในอนาคตจะเป็นยังไงแต่ในขณะนี้เราจะไม่เอาความโกรธมามันจะบอกว่าเอาไปต่อสู้กับความโกรธทำไมอีกไม่นานก็จะต้องยอมแพ้เราแล้วก็บอกกับเขาไว้อีก5 นาที10 นาทีเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ไม่เอาไม่เล่นด้วยความหลงก็เช่นเดียวกันพอถึงเวลาอีก5 นาทีบอกอันตัวนี้ปัจจุบันนี้ไม่เอาแล้วค่อยปัดไปเรื่อยใจของเราจะเข้มแข็งขึ้นมาคุณธรรมที่เราต้องการในจิตใจของเราก็จะมั่นคงขึ้นมาศัตรูของเราก็ต้องแพ้ถึงเราแพ้เขาบ้างยังดีกว่าไม่สู้เอาเลยถ้าไม่สู้เลยจะเรียกว่าแพ้มันก็ไม่ได้อีกนอนหมอบอยู่นั่นแหละถ้ามีแพ้มีชนะแสดงว่าก็ต้องมีการต่อสู้การปฏิบัติธรรมก็ต้องต่อสู้ทำไมงั้นพระพุทธเจ้าจะสอนธรรมะทำไมบอกว่ารู้อยู่มนุษย์เราก็ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามมานานแล้วแต่ว่าเราจะทำแบบนั้นต่อไปอีกไม่จำเป็นกุศลธรรมที่เราไม่เคยทำแล้วก็พอทำได้แต่ทำไม่ได้พระพุทธเจ้าจะไม่สอนอย่างที่ท่านสอนเนี่ยแสดงว่าเรามีความสามารถที่จะทำได้ให้คิดอย่างนี้ภัยรีของเราจะต้องพินาศไปหมด
จึงฝากคนนี้ให้พิจารณาต่อไม่เอาปฏิบัติข้อต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่านผู้ฟังเป็นจัดได้เลยครับอิมานิมยังพันเตบางสุกุรติวารานิสปะติวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโอพันเตภิกขุสังโฆอิมานิบางสุกุรติวารานิสปะติวารานิปฏิคันหาตุธรรมหากันอิทธิพระตังอิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าเจ้าทั้งหลายน้อมถวายผ้าของสกุลจีวรพร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงโปรดรับผ้าบางสกุลจีวรพร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะเกตันเตสังโฆจานะปะยังปัตตะภะคะเทระสัพพะพุทธติภวเสสะภะคะอัมภะคังภะคะเดคุชาตะทอชาลิสาสุขังปริปันสาธุกราบ
Stop the recording. Stop it on top. Stop it on top. Turn the power off. All right.
And now we would like to invite the resident lay people to come pour water. ขอเชิญท่านผู้ที่อยู่ที่วัดนะครับร่วมส่งน้ำนะครับ Excuse me, with the owner of the Insight Hybrid license plate,
beginning with 7AP. Could you please move your part? ขออนุญาตนะครับใครผู้ที่เป็นเจ้าของรถHonda Insight เลขทะเบียนขึ้นต้นด้วย7เลข7 APK รบกวนเพื่อเลื่อนรถนะครับขอบคุณครับ Yes, exactly.
จบแล้วอย่างจบแล้ว ประกาศได้ยังก็จบแล้ว จบแล้ว The Songkran ceremony today is now concluded. We thank Kun Akani Dashini for designing the Songkran brochure, Kun Vek Iwasako of PCH Refill Incorporated for printing the brochure with no charge to the temple, and also Tamarind Thai Cuisine of Camarillo, California. งานพิธีสงกรานต์ของวัดเมตตาวนารามประจำปีพุทธศักราช 2565 ก็ได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณคุณอัคนิตดัชนีที่ได้ออกแบบไปกำหนดการงานสงกรานต์และคุณเล็กไอไวสโกของบริษัท PCH Legal ที่ช่วยพิมพ์ใบกำหนดการและขอขอบคุณร้าน Tamarind Thai Cuisine Camarillo California ครับ Last but not least, we thank all of you who participated and donated to build the new ordination hall. See you again at the Kating ceremony on October 16th. May you all be well. Anumodana. สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมชมงานของวัดเมตตาวนารามครั้งนี้ด้วยครับ ขอขอบคุณท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ได้บริจาคปัจจัยร่วมกันสร้างพระอุโบสถครับ พบกันใหม่ในงานกฐินวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ขอทุกท่านจงเปลี่ยนสุขด้วยกุศลนี้สวัสดีครับ ถ่ายรูปอาจารย์ถ่ายรูปท่านอาจารย์We also want to let people know that there are snacks and refreshments available at this table, also some books and pertinent information. รับน้ำชื่อไปเรียนก็มีสามารถร่วมทำบุญได้เพิ่มมีหนังสือธรรมะของอาจารย์เพื่อนแล้วก็ของอาจารย์เพื่อนแต่นะครับมีอาหารว่างด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนทุกท่านนะครับทุกท่านที่มาช่วยแล้วก็ขอบคุณคุณเล็กอีกครั้งนะครับคุณเล็กไปสักครู่ที่ช่วยพิมพ์ใบกำหนดการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับและก็ท่านประธานที่ได้ออกแบบใบกำหนดการนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวรบกวนทุกท่านช่วยกันมารวมกันเป็นการเพื่อถ่ายรูปนะครับขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันถ่ายรูปหมู่เข้าขอกราบนิมนต์พระอาจารย์
รบกวนที่ท่านเพื่อถ่ายรูปรวมครับที่ท่านต้องการ เดี๋ยวใครอยากถ่ายรูปเข้ามาเลยนะครับ We want to take one picture everybody And also, if you'd like to take a group photo with Ajaan and the monks, please follow the yellow flag. We don't have